สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการภาษาน่ารู้อีกครั้งนะคะสำหรับรายการในวันนี้นะคะจะนำตัวอย่างคำกริยาในภาษาอังกฤษที่น่าสนใจนะคะมานำเสนอนะคะคำกริยา2คำนั้นก็คือคำว่า get แล้วก็คำว่า take นะคะกริยา2ตัวนี้นะคะเรามักจะเจอในภาษาอังกฤษแล้วก็มีความหมายหลากหลายนะคะอย่างเช่นคำว่า get นะคะก็มีหลายความหมายนะคะลองมาดูกันนะคะอย่างเช่นในประโยคแรกความหมายของ get นะคะ I got a letter from my old friend I got a letter from my old friend อย่างในความหมายประโยคนี้ก็หมายถึงว่าได้รับจดหมายนั่นเองนะคะนี้ get ในความหมายนี้นะคะเป็น got เป็นกริยาช่อง2ก็คือเป็น past simple นะคะฉันได้รับจดหมายจากเพื่อนเก่า He got a bachelor degree in accounting He got a bachelor degree in accountingก็หมายถึงว่าเขาได้รับปริญญาตรีด้านการบัญชีนะคะ She's trying to get a new job She's trying to get a new job เธอกำลังมองหางานใหม่นะคะ get a new job ก็พยายามที่จะหางานทำงานใหม่ทำนะคะ Where did you get these shoes Where did you get these shoesอย่างในประโยคนี้นะคะ get จะมีความหมายว่า buy นั่นเองนะคะ Where did you get these shoes คุณซื้อรองเท้านี้มาจากที่ไหนนะคะ What time did you get home last night What time did you get home last night เมื่อคืนคุณถึงบ้านกี่โมงนะคะ get ในความหมายนี้คือ arrive นะคะหรืออย่างในประโยคนี้นะคะเป็นการถามว่าฉันจะไปที่พิพิธภัณฑ์ได้ยังไงใช่ไหมคะ How do I get to the museum How do I get to the museum get to หรือ go to นั่นเองนะคะ Could you get the newspaper from the table Could you get the newspaper from the table ก็คือเป็นการบอกให้อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าช่วยไปหยิบหนังสือพิมพ์จากบนโต๊ะมาให้หน่อย She went to get her children from school. She went to get her children from school. ในประโยคนี้ก็หมายความว่าเธอไปรับลูกๆที่โรงเรียนนั่นเองนะคะเธอไปเพื่อทำอะไรเพื่อ get her children ก็คือไปรับลูกๆมาจากโรงเรียนนะคะ I didn't get what he said because the music was so loud. I didn't get what he said.Because the music was so loud get ในความหมายนี้ก็คือ hear ก็ได้นะคะก็คือไม่ได้ยินนั่นเองนะคะ I didn't get what he said ก็คือไม่รู้หรือไม่ได้ยินสิ่งที่เขาพูดเพราะว่าเสียงดนตรีมันดังเกินนะคะ I told that joke to Jenny but she didn't get it I told that joke to Jenny but she didn't get it ส่วนในความหมายนี้ก็หมายความว่าฉันเล่าเรื่องตลกนะคะให้เจนนี่ฟังแต่เธอไม่เข้าใจนะคะ she didn't get it she didn't understand it นั่นเองนะคะก็คือเล่าให้ฟังแต่ว่าเธอก็ไม่เข้าใจหรืออาจจะไม่ตลกนั่นเองนะคะความหมายของ get นะคะก็ใช้บรรยายการเปลี่ยนแปลงสภาพหรือสภาวะก็ได้นะคะอย่างเช่นบอกว่า I'm getting hot I'm getting hot หรือบอกว่า I'm getting cold I'm getting coldก็คือฉันเริ่มรู้สึกร้อนหรือรู้สึกหนาวนั่นเองนะคะก็คือเป็นการบอกความรู้สึกก็ได้ก็คือร้อนหรือหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ I'm getting tired I'm getting tired ก็คือฉันรู้สึกเหนื่อยนั่นเองนะคะก็คืออาจจะทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกเหนื่อยหรือออกกำลังกายมาสักพักแล้วรู้สึกเหนื่อยนะคะ I'm getting hungry I'm getting hungry ก็คือรู้สึกหิวนั่นเองนะคะ I'm getting ready I'm getting ready ก็คือฉันพร้อมแล้ว She was very ill but she's getting better now She was very ill but she's getting better now เธอป่วยนั่นเองป่วยมากเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเธอก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะเริ่มจะค่อยๆดีขึ้นอันนี้ก็เป็นการบอกสภาวะก็เลยใช้กริยาคำว่า get นะคะแล้วก็ใช้เป็น verb to be บวก verb เติม ing นะคะIt's getting late. It's getting late. We have to go now. ก็คือสายแล้วนะเราจะต้องรีบไปแล้วล่ะตอนนี้นะคะ Everything is getting more expensive. Everything is getting more expensive. อันนี้ก็แสดงสภาพหรือสภาวะว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะก็ค่อยๆมีราคาแพงมากขึ้นนะคะอย่างเช่นสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะก็ราคาก็ปรับขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะนี่ก็แสดงสภาวะสำนวนอื่นๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับ get อย่างเช่นget ที่นอกจากมีความหมายว่าได้รับหรือไปรับนะคะหรือว่าแสดงสภาวะแล้วเนี่ยอย่างเช่น get up นะคะสำนวน get up นะคะก็คือเป็นคำกริยา2คำนะคำว่า get กับคำว่า up ก็คือตื่นนอนอย่างเช่น I usually get up at 4:30 in the morning I usually get up at 4:30 in the morning ก็คือฉันมักจะตื่นตอนตี 4:30 นะคะในตอนเช้า I get on very well with my brothers and sisters I get on very well with my brothers and sisters ส่วนคำว่า get on นะคะตัวนี้ก็แปลว่าเข้ากันได้ดีนะคะฉันเข้ากันได้ดีกับพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวนั่นเองนะคะก็คืออาจจะอยู่กันด้วยความรักนะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ I really get along นะคะ get along ก็คือหมายถึงเป็นมิตรกันนะคะเหมือนกับประโยคเมื่อสักครู่นี้นะคะที่บอกว่า get on very well ตัวนี้ก็คือแปลว่าเข้ากันได้ดีนะคะแล้วก็คำว่าget along นะคะ get along well with ก็คือเข้ากันได้เป็นมิตรกัน I really get along with my friends ก็คือฉันเข้ากับเพื่อนๆของฉันได้อย่างดีนะคะ We get on very well together We get on very well together ก็คือพวกเราเข้ากันได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ How you getting on How you getting on ส่วนนี้เป็นประโยคคำถามเหมือนถามสารทุกข์สุขดิบนะคะเหมือนกับ How you doing นะ How's life นะคะคุณเป็นยังไงบ้างนะ How you getting on ก็ถามเพื่อนที่อาจจะไม่ได้เจอกันนาน How you getting on in your new job How you getting on in your new job นะคะงานใหม่ของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะเช่นเราอาจจะรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งหรือเพื่อนเราเนี่ยเขาเปลี่ยนงานใหม่เราก็ถามเขาว่าเป็นยังไงทำงานใหม่เป็นยังไงบ้าง I wonder how Henry is getting on in his new job I wonder how Henry is getting on in his new job ก็คือฉันสงสัยหรือว่าฉันอยากรู้จริงๆนะว่าเฮนรี่เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างในการทำงานใหม่ของเขานะคะก็คือสนุกกับการทำงานหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาอะไรไหมนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นสำนวนที่ใช้กริยา get นะคะหรืออย่างคำว่า get rid of ก็คือการกำจัดหรือการขจัดนะคะอย่างเช่นขจัดนิสัยที่ไม่ดีนะคะหรือกำจัดสิ่งของต่างๆทิ้งไปก็ได้นะอย่างตัวอย่างเช่นบอกว่า I want to get rid of all my old clothes I want to get rid of all my old clothes นะก็คือต้องการจะเอาเสื้อผ้าเก่าๆของฉันเนี่ยต้องการเอาทิ้งไปนะคะก็คือไม่เอาแล้วนะคะอาจจะเอาทิ้งไปหรือเอาไปบริจาคก็แล้วแต่นะคะ After New Year's celebration I'm going to make a big effort to get rid of my bad habits After New Year's celebration I'm going to make a big effort to get rid of my bad habits อย่างเช่นในตัวอย่างประโยคนี้นะคะคำว่า get rid of ก็คือแปลว่าเลิกหรือกำจัดหรือละเสียนะคะอย่างเช่นบอกว่าหลังจากฉลองปีใหม่เนี่ยนะคะ after New Year celebration นะฉันก็ตั้งใจที่จะนะ I'm going to make a big effort นะคะมีความตั้งใจอย่างเต็มที่นะจะใช้ความพยายามอย่างมากเลยนะคะในการที่จะกำจัดนิสัยที่แย่ๆนิสัยที่ไม่ดีของตัวเองนะคะ get rid of my bad habits นะคะคำว่า habits ก็คือเป็นนิสัยที่เกิดขึ้นบ่อยๆนั่นเองนะคะมันเป็นนิสัยที่เราเช่นนิสัยที่ไม่ดีอย่างเช่นชอบทิ้งข้าวของไม่เป็นที่เป็นทางอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าการนอนตื่นสายนะคะเป็นประจำเนี่ยนะคะอาจจะเป็นนิสัยที่ไม่ดีสำนวน get to know นะคะ get to know นะคะ meet people and make friends นะคะการผูกมิตรเป็นมิตรกับคนอื่นๆนั่นเองนะคะ it's difficult to get to know people in a foreign country It's difficult to get to know people in a foreign country ก็คือเป็นการยากที่จะไปผูกมิตรหรือเป็นมิตรกับชาวต่างชาติใช่ไหมคะหรือว่าการไปอยู่ในต่างประเทศต่างแดนอย่างเงี้ยนะคะ meet people and make friends นะคะการพบปะผู้คนการผูกมิตรนั่นเองนะคะ
อย่างในตัวอย่างบทสนทนานี้นะคะเขามีสำนวนคำว่า get นะคะ A ก็พูดกับ B ว่า I'm getting worse at English No you are not you are getting much better you understand a lot now A เขาบอกว่า I'm getting worse at English ก็แปลว่าฉันรู้สึกว่าตัวฉันเนี่ยภาษาอังกฤษก็แย่ลงนั่นเองนะคะบอกสภาวะ getting worse นะ worse ก็คือแย่ลงนั่นเองนะคะมาจากคำว่า bad นะแต่ว่ามันก็เป็น adjective นะคะก็เป็นขั้นกว่านะคะก็เลยใช้คำว่า worse นะ I'm getting worse at English ภาษาอังกฤษของฉันรู้สึกว่ามันจะแย่ลง B เขาบอกว่าไม่นี่นะคะ No you are not you are getting much better คุณก็ค่อยๆดีขึ้นนะ you are getting much better ก็มาจากคำว่า good นั่นเองค่ะ good better you understand a lot now you understand a lot now ตอนนี้คุณก็เข้าใจได้เยอะแล้วนะคะอย่างคำว่า get on นะคะเมื่อตัวอย่างต้นๆเราบอกว่าI get on with my friends ตัวนั้นแปลว่าเข้ากับเพื่อนได้ดีแต่ get on ในที่นี้หมายถึง take a bus นะคะอย่างเช่น get on the bus ขึ้นรถนะคะ get on a number 16 bus in front of my school get on ในที่นี้ก็คือ take a bus ก็คือบอกว่าให้ขึ้นรถสาย16นะที่หน้าโรงเรียนของฉันนะคะ get off นะคะ get on ขึ้นรถนะ get off ก็คือลงรถนั่นเองนะคะ get off at แล้วก็ใส่สถานที่ไปนะคะ get off the bus นะ get on the bus get off the bus อย่างเช่นว่า tell the bus driver I want to get off at the next stop tell the bus driver I want to get off at the next stop ก็คือบอกคนขับว่าฉันอยากจะลงที่ป้ายหน้านะคะป้ายรถเมล์ป้ายหน้าส่วนคำว่า get dressed นะคะ get dressed ก็คือแต่งตัวนั่นเองนะคะ go and play with your toys while mommy get dressed go and play with your toys while mommy gets dressed เช่นบอกว่าให้ไปเล่นกับไปเล่นอะไรก่อนก็ได้ไปเล่นของเล่นก่อนในขณะที่แม่กำลังแต่งตัวอยู่นะคะก็อาจจะให้ลูกๆหรือให้เด็กๆเนี่ยนะคะให้ไม่มาอยู่เกะกะให้บอกว่าให้ไปเล่นของเล่นก่อนนั่นเองนะคะget the point นะคะ get the point did you get the point of that story no not really did you get the point of that story no not really get the point ก็คือ understand the main idea คือเข้าใจใจความหลักนะคะเนื้อหาสาระประเด็นหลักนั่นเองนะคะ get the point นะคะก็คือ understand the main idea ก็คือใจความสำคัญนะคะเช่น A เขาถาม B ใช่ไหมคะว่าคุณเข้าใจเรื่องราวหรือประเด็นสำคัญเรื่องนั้นหรือเปล่านะก็ B บอกว่าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ let's get to the point let's get to the point ก็เป็นสำนวนนะคะก็คือให้พูดถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะบอกว่าเข้าประเด็นนั่นเองนะคะ let's get to the point นะคะ come to the point ก็ได้ alright I have got the message you don't have to tell me again alright I have got the message you don't have to tell me again เช่นก็บอกว่าฉันเข้าใจแล้วนะคะเข้าใจประเด็นเข้าใจสารหรือสิ่งที่คุณต้องการบอกแล้วล่ะนะคะ I've got the message message ก็คือข้อความนะคะ I've got the message you don't have to tell me again ก็คือฉันรู้แล้วนะฉันเข้าใจแล้วคุณไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดซ้ำๆให้ฉันฟังอีก I get the picture you want me to say you were at my house last night I get the picture you want to say you were at my house last night get the picture ก็คือ I understand นั่นเองก็คือเข้าใจหรือว่ารู้แล้วแหละนะคะว่าคุณเนี่ยอยากให้ฉันบอกว่าคุณอยู่ที่บ้านฉันเมื่อคืนนี้นะคะเช่นอาจจะโกหกใครไว้นะคะบอกว่าอยู่บ้านเพื่อนนั่นเองนะคะ get the picture ก็คือ I see I understand we better get moving or we late we better get moving or be late ก็คือ we better get moving เราจะต้องรีบไปแล้วนะคะมิฉะนั้นเราก็จะสาย we'll be late it's getting very late we have got to get going
it's getting very late we've got to get going นะก็คือตอนนี้ก็สายมากแล้วนะคะเราจะต้องรีบไปแล้วนั่นเองนะคะก็เป็นสำนวน get moving get going let's get going ก็คือ let's go นั่นเองไปกันเถอะนั่นเองนะคะ let's get going if we don't get going we will never arrive in time if we don't get going we never arrive in time ก็คือถ้าเราไม่รีบนะคะเราก็จะไปไม่ทันเวลาส่วนสำนวน get up and go นะคะ this job needs someone with a bit of get up and go this job needs someone with a bit of get up and go ก็เป็นสำนวนนะคะหมายถึงสิ่งที่มีความหมายในทางที่ดีนั่นเองนะคะอย่างเช่นคนที่ get up and go คนที่มีคุณลักษณะดีๆนะมีความคิดกล้าตัดสินใจนะคะเช่นเขาบอกว่างานนี้นะคะต้องการใครที่มีแนวความคิดใหม่ๆแล้วก็กล้าตัดสินใจและมีพลังนั่นเองส่วนความหมายอีกอย่างของ get นะคะอย่างเช่นถ้าในสำนวนนี้บอกว่า I have got a sore throat I have got a sore throat นี่ก็คือคอที่มันไม่ค่อยดีนะก็คือบอกสภาพนะฉันเจ็บคอนั่นเองนะคะอย่างเช่นเรารู้สึกไม่สบายนะคะเราก็ใช้กริยาตัวนี้ได้บอกว่าฉันรู้สึกเจ็บคอ I have got a sore throat I have got a headache อย่างเงี้ยนะคะเจ็บคอปวดหัวนะคะปวดศีรษะ I think I'm getting a cold I think I'm getting a cold ฉันคิดว่าฉันเนี่ยเริ่มรู้สึกจะเป็นหวัดนะคะหรือไม่สบาย I think I'm getting the flu I must have cut it off my younger sister I think I'm getting the flu I must have cut it off my younger sister อันนี้ก็คือฉันคิดว่าเนี่ยฉันคงจะติดหวัดนะคะเป็นไข้นะคะ the fluฉันคงจะรับมาหรือได้รับเชื้อมา I must have cut it off ก็คือรับเชื้อไข้หวัดมาเนี่ยจากน้องสาวส่วนสำนวน don't get me wrong don't get me wrong ก็เป็นสำนวนหมายถึงว่าอย่าเข้าใจผิดอย่าตีความสิ่งที่พูดหรือการกระทำผิดไปนะ don't get me wrong Don't get me wrong. I think Thomas is a nice person, but you have to admit he isn't very responsible. Don't get me wrong. I think Thomas is a nice person, but you have to admit he isn't very responsible. อย่างในตัวอย่างนี้นะคะบอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะฉันคิดว่าโทมัสเนี่ยก็เป็นคนดีแต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่ค่อยจะมีความรับผิดชอบมากนักนะคะYou have to admit นะคุณต้องยอมรับว่า he isn't very responsible คำว่า responsible ก็คือรับผิดชอบนั่นเองนะคะก็คือเขาก็เป็นคนดีเป็นคนน่ารักนะแต่ว่าก็ความรับผิดชอบอาจจะยังมีไม่มากนะส่วนคำว่า take นะคะ take ก็มีหลายความหมายนะอย่างในตัวอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมลองดูนะคะ he often takes the train to เชียงใหม่ he often takes the train to เชียงใหม่คำกริยา take ในประโยคนี้น่าจะมีความหมายว่าอะไรดีคะเขามักจะก็คือใช้กับการเดินทางนั่นเองนะคะในการเดินทางอย่างเช่น takes the train ก็คือขึ้นรถไฟนะคะไปเชียงใหม่นะคะ he often takes the train to เชียงใหม่หรืออย่างตัวอย่างนี้นะคะ I always take the train it's cheaper than a plane I always take the train it's cheaper than a planeก็บอกว่าเนี่ยฉันมักจะนะคะขึ้นรถไฟเพราะว่ามันราคาถูกมากกว่าโดยสารเครื่องบินนั่นเองนะคะนี่ก็ใช้กับการเดินทางในประโยคนี้ก็จะมี adverb นะคะนี่ก็เป็น adverb นะคำวิเศษนะคะก็คือแสดงความถี่นะคะ often บ่อยๆนะคะ always เนี่ยนะคะก็คือจะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่านะคะก็อาจจะเกือบ 100% เลยนะคะ I always take the train it's cheaper than a plane ก็เอา adverb ไว้หน้าคำกริยานะคะเพราะว่าคำว่า take ก็เป็นกริยานะคะ take the train ขึ้นรถไฟ She took the 10:30 flight to Korea She took the 10:30 flight to Korea ก็คือเธอขึ้นเครื่องบินนะคะ flight ก็คือเที่ยวบิน
โดยสารเที่ยวบินเวลา 10 โมงครึ่งนะคะไปเกาหลีนะคะนี่ก็ใช้กับพวกยานพาหนะการเดินทางนะคะ If you take the road on the right you will come to Thailand Cultural Center If you take the road on the right you will come to Thailand Cultural Center ก็คือบอกว่าถ้าคุณใช้ถนนนั่นเองนะคะ If you take the road นะคะถ้าคุณใช้ถนนด้านขวามือนะคะ on the right you will come to คุณก็จะไปถึงที่ไหนได้ที่ Thailand Cultural Center นะคะก็คือศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ Thailand Cultural นะคะ Culture ก็คือวัฒนธรรม Cultural Center อย่างเช่นถ้าเราบอกว่าให้โดยสารหรือให้ขึ้นรถสายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ใช้คำกริยาคำว่า take นะอย่างเช่นเวลาเราอาจจะบอกทางชาวต่างชาติใช่ไหมคะบอกว่า take the number 16 bus and get off at Angridunang Road take the number 16 bus and get off at Angridunang Road นะคะก็คือให้ขึ้นสาย 16 นะคะแล้วก็ลงที่ถนนอังรีดุนังนั่นเองนะคะ Henry Dunang ที่เราเรียกว่าถนนอังรีดุนังนะคะก็ใช้ take นะคะ take the number รถสายอะไรก็ว่าไปนะคะ Will you take a bus or a taxi Will you take a bus or a taxi อย่างเช่นถามว่าจะขึ้นรถโดยสารประจำทางดีหรือว่าจะขึ้นรถรับจ้างรถแท็กซี่ดีนะคะ Will you take a bus or a taxi ให้เลือกหรือเป็นการถาม I have to take a business trip next week I have to take a business trip next week ก็คือสัปดาห์หน้าเนี่ยฉันจะต้องเดินทางไปทำธุรกิจนะคะ take a business trip นะก็ไปเจรจาธุรกิจไปติดต่อธุรกิจเป็น business trip ก็ใช้คำกริยาคำว่า take เหมือนกัน She will take a flight to New York tonight She will take a flight to New York tonight ก็คือคืนนี้นะคะเธอก็จะขึ้นเครื่องบินไปนิวยอร์กนะนี่ใช้กับการเดินทางใช่ไหมคะ She will take a flight นี่เป็นบทสนทนานะคะอย่างเช่นเขาถาม What can I do for you? Can I have a look at that leather jacket? Here you are. I'll take it. Do you take credit cards? What can I do for you? เป็นสำนวนนะคะเช่นในตัวอย่างนี้ A เนี่ยนะอาจจะเป็นพนักงานขายของในร้านนั่นเองนะคะก็ถามลูกค้านะคะว่าจะให้ช่วยอะไรนะคะ What can I do for you? Can I have a look at that leather jacket?ลูกค้าบอกว่าขอดูหน่อยนะคะ Can I have a look ก็คือขอดูขอชมนั่นเองนะคะ Can I have a look at that leather jacket นะคะเสื้อแจ็คเก็ตหนังตัวนั้นขอดูหน่อยได้ไหมนะคะ Here you are Here you are ก็เป็นสำนวนเวลาเราส่งของให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือว่ายื่นของให้อีกฝ่ายหนึ่งก็บอก Here you are นะคะ I will take it I will take it ก็คือในที่นี้ก็เหมือนกับคำว่า I buy it นะคะฉันจะซื้อละตัวนี้นะคะดูเสื้อแจ็คเก็ตหนังแล้วนะคะ I will take it ฉันจะซื้อ I buy it Do you take credit cards Do you take credit cards ก็คือหมายความว่าคุณรับเครดิตการ์ดหรือเปล่านะคะรับบัตรเครดิตไหมนะคะ Do you take credit cards นะคะก็ใช้กริยาตัวนี้เหมือนกัน Do you take credit cards Will you take credit cards Do you take milk in your coffee? Do you take milk in your coffee? นะคะในประโยคนี้ก็คือถามว่ารับบัตรเครดิตไหม Do you take Will you take credit cards รับบัตรเครดิตไหมนะคะ Do you take milk in your coffee อันนี้ก็หมายความว่าคุณจะดื่มกาแฟเนี่ยใส่นมหรือเปล่าในกาแฟของคุณเนี่ยใส่นมไหมนะคะเป็นการถามนะคะก็บางคนอาจจะดื่มกาแฟไม่ใส่นมใส่แต่น้ำตาลนะคะหรือบางทีก็ดื่มเป็น black coffee นะคะไม่ใส่ทั้งน้ำตาลแล้วก็นม Take 2 tablets 4 times a day Take 2 tablets 4 times a day ในประโยคนี้ก็หมายความว่าให้รับประทานนะคะให้กินยา2 เม็ดนะคะวันละ4 ครั้งนะคะ Take 2 tablets tablets ก็คือยาเม็ดนั่นเองนะคะ Take 2 tabletsรับประทานยา2 เม็ดนะคะ4 times a day ก็คือวันหนึ่งก็กิน4 เวลา4 ครั้งนะคะครั้งละ2 เม็ด What corns does this machine take What corns does this machine take ก็คือถามว่าเครื่อง
จักรนะคะเครื่องจักรเครื่องยนต์เนี่ยนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะรุ่นนี้เนี่ยมันใช้เหรียญชนิดไหนนะคะบางอย่างก็อาจจะเป็นเหรียญบาทเหรียญ5 บาทเหรียญ10 บาทแล้วแต่นั่นเองนะคะอาจจะดูว่าแต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันนะคะ Which newspaper do you take Which newspapers do you take ก็ถามว่าคุณปกติคุณซื้อหนังสือพิมพ์อะไรนั่นเองนะหนังสือพิมพ์ในบ้านเราก็มีหลายนะคะมีให้เลือกมากมายนะคะ Which newspaper do you take นะคะ regular buy ปกติคุณซื้อหนังสือพิมพ์อะไรเป็นประจำนะคะอ่านหนังสือพิมพ์ภาษาไทยก็มีอยู่มากมายใช่ไหมคะหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษก็มีให้เลือก I took 2 hours to get home last night I took 2 hours to get home last night ในประโยคนี้นะคะกริยา take น่าจะมีความหมายว่าอะไรดีคะเมื่อคืนนะคะใช้เวลาถึง2 ชั่วโมงนะคะกว่าจะถึงบ้านนะคะ I took 2 hours to get home last night ก็คือในข้อนี้ก็คือใช้เกี่ยวกับเวลาก็ take times นะคะก็คือมันใช้เวลาถึง2 ชั่วโมงในการที่จะกลับถึงบ้านเมื่อคืนนี้นะคะ This game takes about 1 hour to play This game takes about 1 hour to play ก็หมายความว่าเกมนี้นะคะการละเล่นอันนี้นะคะต้องใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงในการเล่นนะคะนี่ก็เกี่ยวกับพวกใช้เวลานะคะเหมือนกับกริยาคำว่า spend นั่นเองนะคะ Gardening takes a lot of time Gardening takes a lot of time นี่ก็พูดถึงการทำสวนนะคะ Gardening การทำสวนนี่ก็จะต้องใช้เวลามากนะคะก็คือต้องเป็นคนที่ชอบมีใจรักนะคะต้องดูแลใช่ไหมคะรดน้ำพรวนดินดูแลต้นไม้ต่างๆจัดแต่งสวนนะคะก็ต้องใช้เวลามากเหมือนกันอันนี้ก็พูดถึงเกี่ยวกับหมายถึงการใช้เวลานั่นเองนะคะ The cooking process only takes 10 minutes The cooking process only takes 10 minutes กระบวนการปรุงอาหารการทำอาหารใช้เวลาเพียงแค่10 นาทีนะคะเช่นอาหารบางอย่างอาจจะทำง่ายๆนะคะใช้เวลา10 นาทีก็เสร็จแล้วนี่ก็พูดถึงกริยาคำว่า takes นะคะ takes แล้วก็บอกว่ากี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงก็ได้นะคะ takes 1 hour 2 hours นะหรืออย่างเช่นบอกว่า this cooking process only takes 10 minutes นะคะใช้เวลาแค่10 นาที How long does this pen take to dry How long does this pen take to dry ก็คือระยะเวลานานไหมนะคะนานแค่ไหนกว่าสีอันนี้เนี่ยมันจะแห้งนะคะ take to dry ใช้เวลานานแค่ไหน How long does the flight take How long does the flight take นี่ก็ถามว่าการเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยนะคะหรือเที่ยวบินนี้นะคะใช้เวลานานแค่ไหนนะคะอาจจะกี่ชั่วโมงอาจจะตอบนะเช่นเราเป็นผู้โดยสารเราอาจจะถามพนักงานนั่นเองนะคะ How long does the flight take It will take about 30 minutes It will take about 30 minutes ใช้เวลาประมาณ30 นาทีนะคะ Most of the recipes in this book are simple and take less than half an hour to cook Most of the recipes in this book are simple and take less than half an hour to cook นะอย่างตัวอย่างในประโยคนี้ก็พูดถึงตำราอาหารนะคะ Most of the recipes in this book นะคะตำรับอาหารนะคะวิธีการทำอาหารในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะง่ายนะคะ simple นะคะ simple ง่ายๆเรียบๆไม่ซับซ้อนนะคะ and take less than half an hour to cook แล้วก็ใช้เวลาน้อยกว่าครึ่งชั่วโมงในการทำอาหารนั่นเองนะคะก็แสดงว่าเป็นวิธีการทำอาหารแบบรวดเร็วแล้วก็ง่ายๆนะคะ The MRT train takes travelers from หัวลำโพง to บางซื่อ in about half an hour The MRT train takes travelers from หัวลำโพง to บางซื่อ in about half an hour พูดถึงรถไฟใต้ดินบอกว่าเนี่ยก็จะพานักเดินทางนักท่องเที่ยวเนี่ยจากสถานีหัวลำโพงไปบางซื่อเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะนี่ก็ใช้กริยาคำว่า take นะคะ You look a bit tired What have you been doing
shopping for some new outfits did you get what you want I did but it took me all day อย่างในตัวอย่างนี้นะคะเอเขาก็ทักบีว่าทำไมคุณดูเหนื่อยจังเลย you look a bit tired นะคะ you are a bit tired you look a bit tired คุณดูเหนื่อยเล็กน้อยนะเนี่ยดูท่าทางจะดูเหนื่อย what have you been doing what have you been doing ไปทำอะไรมาถึงดูเหนื่อยนะคะ B ก็บอกว่า shopping for some new outfits shopping for some new outfits ก็คือไปซื้อของนะคะไปจับจ่ายซื้อของเนี่ยซื้อเสื้อผ้าใหม่ซื้อชุดใหม่นะคะ some new outfits นะคะ outfits ก็คือชุดนะคะชุดเครื่องแต่งกายนั่นเองก็ถามต่อว่า did you get what you want did you get what you want ได้สิ่งที่ต้องการหรือเปล่านะคะ I did but it took me all day ก็ได้นะคะซื้อของได้ตามต้องการแต่ว่ามันก็ใช้เวลาไปทั้งวันเลยทำให้ฉันเสียเวลาไปทั้งวันนะคะ it took me all day นะคะก็คือการไปซื้อของก็อาจเสียเวลานานเหมือนกันก็คือเสียเวลาในการเดินทางด้วยนะคะเสียเวลาในการเลือกชมสินค้าเหมือนกันนะคะจะเสียเวลาบางทีไปทั้งวัน I'm taking Sally out for a meal tonight I'm taking Sally out for a meal tonight ส่วนอันนี้ในประโยคนี้ก็จะหมายความว่าจะพาออกไปนะคะ I'm taking Sally out for a meal tonight คืนนี้ฉันจะพา Sally ไปรับประทานอาหารนอกบ้านนะคะ We are taking the children to National Theatre this Saturday We are taking the children to National Theatre this Saturday ก็คือบอกว่าพวกเราเนี่ยจะพาเด็กๆหรือพาลูกๆเนี่ยนะคะไปที่โรงละครแห่งชาติในวันเสาร์นี้นะคะก็คืออันนี้จะพาไปนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือพาไปรับประทานอาหารนอกบ้านนะคะแทนที่จะกินข้าวที่บ้าน taking Sally out for a meal tonight we are taking the children นะพาเด็กๆพาลูกๆไป to นะคะไปยังที่ไหนนะ to National Theatre this Saturday ก็คือ national ก็คือเกี่ยวกับชาติหรือประเทศหรือแห่งชาตินั่นเองนะคะ National Theatre Theatre ก็คือโรงภาพยนตร์นั่นเองนี่ก็คือพูดถึง National Theatre ก็คือโรงละครแห่งชาตินะคะถ้าที่ทุกท่านน่าจะรู้จักนะคะหรืออย่างเช่นเป็น National Museum นะก็พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ I took my mom to look at some new houses I took my mom to look at some new houses ก็คือพาแม่นะคะ I took my mom นะเหมือนกับตัวอย่างนี้นะคะ taking we are taking the children นะพอนี้เป็น ing นะจะพาไปอันนี้เป็นประโยคในรูปแบบอนาคตใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นอดีตนะคะ past นั่นเอง I took my mom to look at some new houses นะคะก็คือพาแม่ไปดูบ้านใหม่มาหลายหลังแล้วนะคะ Take your umbrella with you Take your umbrella with you นี่ก็เป็นการบอกนะบอกว่าให้เอาร่มไปด้วยนะคะอย่างเช่นอาจจะเกรงว่าฝนจะตกนะคะหรือว่ามีวี่แววว่าฝนจะตกอยู่ก็เลยเตือนอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่า take your umbrella with you นะหรืออาจจะบอกว่า don't forget to take your umbrella อย่าลืมเอาร่มไปด้วยนะคะ the taxi took her to the zoo the taxi took her to the zoo ก็นี้ก็คือบอกว่ารถแท็กซี่พาเธอไปยังสวนสัตว์นะคะ let me take you to your room Let me take you to your room นะคะให้ฉันพาคุณไปที่ห้องของคุณหรือ Shall I take you to your room now Shall I take you to your room now ฉันจะให้ฉันพาคุณไปที่ห้องเลยดีไหมนะคะ Shall I ก็เป็นการถามนั่นเอง Shall I take you to your room now เป็นการเสนอบอกว่าจะให้ฉันพาคุณไปที่ห้องเลยไหมนะคะนี่ก็เป็นกริยาที่ใช้คำว่า take นะคะI'm going to swim tonight. Shall I take the kids with me? I'm going to swim tonight. Shall I take the kids with me? บอกว่าคืนนี้ฉันจะไปว่ายน้ำนะก็คือจะขออนุญาตว่าฉันพาเด็กๆไปด้วยได้ไหมนะคะ Shall I take the kids with me? หรืออย่างนี้นะก็อาจจะมีคนเข้ามานะคะไม่ท่าทางไม่ดีนะคะอาจจะมามีความประสงค์ร้ายอะไรอย่างนี้นะคะก็เรียกรปภนะคะเรียกยามนะคะ guards take him away take him away นะคะก็คือบอกว่าให้พาเขาออกไปนะคะเอาตัวชายคนนี้ออกไปนะคะ Can you take me home please I'm feeling rather tired Can you take me home please
I'm feeling rather tired คุณช่วยพาฉันกลับบ้านหน่อยได้ไหมฉันรู้สึกค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะอาจจะกลับบ้านเองไม่ไหวหรือขับรถไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Can you take me home please Lisa is worried about getting lost Can you take her Lisa is worried about getting lost Can you take her Lisa เนี่ยกลัวจะหลงทางนะคะ is worried about getting lost เธอกลัวว่าเธอจะหลงทางนะคุณพาเธอไปหน่อยได้ไหม Can you take her He has taken the car to the garage to have it repaired He has taken the car to the garage to have it repaired ส่วนในประโยคนี้ก็แปลว่าเขาเอารถยนต์ของเขาเนี่ยนะคะเอาไปที่โรงรถไปที่อู่รถเพื่อเอาไปซ่อมนะคะเขาไม่ได้ซ่อมเองเอาไปให้คนอื่นซ่อมนั่นเอง He has taken the car to the garage นะคะเอาไปที่อู่รถไปที่โรงรถนะคะเพื่อ to have it ในที่นี้ก็คือแทน the car to have it repaired เพื่อเอาไปซ่อม Who is taking you to the dance Who is taking you to the dance นะใครจะพาคุณไปงานเต้นรำนะ Who is taking you to the dance Don't forget to take your keys Don't forget to take your keys อันนี้ก็เป็นการเตือนนั่นเองบอกว่าอย่าลืมเอากุญแจไปด้วยนะคะ Don't forget to แล้วก็ตามด้วยกริยาอย่างนี้ในที่นี้ใช้คำว่า take Don't forget to take your keys อย่าลืมเอากุญแจของคุณไปด้วย Can you take some of these dishes into the kitchen for me Can you take some of these dishes into the kitchen for me นี่ขอความช่วยเหลือบอกว่าคุณช่วยกรุณายกนะในที่นี้ก็คือยกจานเหล่านี้นะคะเอาจานเหล่านี้เข้าไปในห้องครัวให้หน่อยได้ไหมนะคะ Take some of these dishes นะคะก็คือเอาจานเหล่านี้นะคะเอาเข้าไปในครัวให้หน่อยนะคะก็คือต้องยกเข้าไปนั่นเอง Take some of these dishes There's no need to call a taxi I will take you myself There's no need to call a taxi I'll take you myself ในตัวอย่างประโยคนี้ก็บอกว่าเขาก็พูดบอกว่าไม่จำเป็นต้องเรียกแท็กซี่นะไม่ต้องเรียกรถรับจ้างนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะพาคุณไปเองนะ I'll take you myself นะหรืออย่างในตัวอย่างประโยคนี้นะคะบอกว่า Here's your pen I took it by mistake Here's your pen I took it by mistake ก็บอกว่าเนี่ยปากกาของคุณนะคะฉันหยิบไปโดยไม่ตั้งใจนะคะก็คืออาจจะหยิบไปโดยไม่ตั้งใจ I took it by mistake Who has taken my dictionary Who has taken my dictionary ใครเอาพจนานุกรมของฉันไปนะใครเอา dictionary ของฉันไปนะ Who has taken my dictionary เป็นการถามนี่เองว่าใครเอาไปนะคะ The burglars took all her jewelry The burglars took all her jewelry ขโมยนะคะหรือโจรนะหัวขโมยพวกนี้นะคะก็คือเอาเครื่องเพชรของเธอไปหมดเลยนะคะ took all her jewelry ก็คือขโมยไปนะคะไม่ได้รับอนุญาตนะเจ้าของไม่ได้เต็มใจให้นะคะ The burglars took all her jewelry หรืออย่างสำนวนนะคะคำกริยา take ยังมีได้อีกหลายความหมายนะคะ May I speak to Mr. Wilson? Sorry, he's out. Sorry, he's out now. When will he be back? He'll be back around 2:30. Can I take a message? อย่างเช่นในการสนทนาทางโทรศัพท์ใช่ไหมคะบอกว่า May I speak to ขอพูดกับ Mr. Wilson หน่อยนะคะ Sorry, he's out now. ขอโทษด้วยเขาไม่อยู่ตอนนี้เขาออกไปแล้วนะคะ When will he be back เขาจะกลับมากี่โมงนะคะกลับมาเมื่อไหร่ He will be back around 2:30 ก็คงประมาณสัก 2:30 นะคะ Can I take a message Can I take a message นะคะ B ก็เป็นพนักงานรับโทรศัพท์เป็นคนที่รับโทรศัพท์ใช่ไหมคะเมื่อคนที่โทรมาเขาไม่ได้พูดกับมิสเตอร์วิลสันเขาก็เสนอตัวบอกว่าฉันจะจดข้อความไว้ให้ไหมนะคะ Can I take a message Yes please ก็คือแสดงว่า A ก็จะฝากข้อความไว้นั่นเองนะคะ He's having 2 teeth taken out He's having 2 teeth taken out อันนี้ก็แปลว่าเขานะฟันนะคะคำว่า teeth ก็คือฟันเขากำลังจะถูกถอนฟันนะคะ 2 teeth taken out
แต่ให้หมอถอนฟันนะคะ He took a notebook out of his pocket He took a notebook out of his pocket ก็แปลว่าเขาหยิบนะคะหยิบสมุดบันทึกนะคะออกมาจากกระเป๋านะคะ I need to take some money out of the bank I need to take some money out of the bank ฉันมีความจำเป็นมีความต้องการที่จะต้องถอนเงินออกมาจากธนาคารนะคะ take some money out of the bank หรืออย่างตัวอย่างนี้เหมือนกันถอนเงินนะคะ She took out 20,000 baht yesterday and she spent it already She took out 20,000 baht yesterday and she spent it already ก็คือเมื่อวานนี้นะคะเธอถอนเงินออกมา 20,000 บาทนะ100 ก็คือ100ใช่ไหมคะ1,000 พัน20ของพันนะคะก็คือ 20,000 ก็คือ 20,000 baht and she has spent it already ก็คือถอนเงินมา 20,000 บาทเมื่อวานนี้แล้วก็ใช้เงินไปหมดแล้ว You shouldn't have taken all the money out You shouldn't have taken all the money out taken out ก็คือถอนออกมาอย่างเช่นถอนเงินอย่างนี้นะคะก็คือบอกว่าคุณไม่ควรจะถอนเงินทั้งหมดออกมานะคะ You shouldn't shouldn't ไม่ควรจะถ้า should ก็คือควรนั่นเองนะคะ You shouldn't have taken all the money out If you taken 14 from 50 you get 36 If you taken 14 from 50 you get 36ก็คือถ้าคุณหัก14ออกจาก50ใช่ไหมคะเอา50แล้วก็ลบออกไป14คุณก็จะได้36นั่นเองนะคะนี่ก็แปลว่าหักออกหรือเอาออกมานั่นเองคือ if you taken 14 from 50 you get 36 come in and take your shoes off come in and take your shoes off ก็คือบอกว่าเข้ามาข้างในนะคะแล้วก็ถอดรองเท้าของคุณออกนะคะ take off ก็คือถอดออกtake your shoe off Can you take this bag while I open the door Can you take this bag while I open the door ก็คือบอกอีกฝ่ายหนึ่งว่าคุณช่วยถือกระเป๋าใบนี้ให้หน่อยนะคะในขณะที่ฉันจะเปิดประตูนะคะก็แปลว่าอันนี้ take off ถอดออกก็ได้นะใช้กับพวกรองเท้าเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแปลว่าช่วยถือนะคะ Can you take this bag She takes great pleasure in reading She takes great pleasure in reading ก็แปลว่าเธอเนี่ยมีความสุขนะมีความเพลิดเพลินอย่างมากในการอ่านก็คือเธอชอบอ่านหนังสือนั่นเอง She takes great pleasure great ก็คือเยี่ยมนะหรือใหญ่นะ great นะ pleasure ความเพลิดเพลินเจริญใจความยินดีนะคะก็เป็นสิ่งที่เธอชอบทำเธอรู้สึกว่าสนุกสนานในการอ่านชอบอ่านหนังสือนั่นเอง I can't take much more of this noise I can't take much more of this noise ก็คือแปลว่าทนไม่ได้แล้วเสียงดังๆแบบนี้นะคะ I can't take much more of this noise I can't take it anymore I'm leaving I can't take it anymore I'm leaving เป็นสำนวนบอกว่าทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้วนะคะ I can't take it anymore นะทนไม่ไหวทนต่อไปไม่ไหวแล้ว I'm leaving ฉันไปดีกว่านะคะต้องไปแล้ว She took notes during the lecture She took notes during the lecture ก็แปลว่าเธอจดบันทึกนั่นเองนะคะเขียนจดบันทึกระหว่างการบรรยาย I took some nice photos of my sister's wedding I took some nice photos of my sister's wedding ก็คือฉันถ่ายภาพนะสวยๆนะคะที่งานแต่งงานของพี่สาวนะ I took some nice photos of my sister's wedding ก็ใช้กับการถ่ายภาพก็ได้ The ceremony took place in glorious sunshine The ceremony took place in glorious sunshine พิธีการหรือพิธีกรรมนะพิธีการเนี่ยนะคะเกิดขึ้นนะคะ took place นะคะก็คือเกิดขึ้นในช่วงพระอาทิตย์กำลังส่องแสงนะคะ glorious sunshine นะคะ The doctor took my blood pressure The doctor took my blood pressure อันนี้ก็คือแพทย์นะคะหรือหมอก็ตรวจความดันเลือดของฉันนะคะ How many passengers can this bus take
how many passengers can this bus take ผู้โดยสารนะคะ passengers เนี่ยก็คือถามว่ารถคันนี้นะคะรถบัสนะคะรถประจำทางคันนี้นะคะจุผู้โดยสารได้กี่คนนั่นเองนะคะ how many passengers can this bus take we have to take a decision นี่ก็เป็นสำนวนแปลว่าต้องตัดสินใจนะคะ we have to take a decision พวกเราจะต้องตัดสินใจ take a look at this article นี่ก็เป็นสำนวนบอกว่าเรียกความสนใจบอกว่าให้ดูนะคะ take a look ลองดูหัวข้อนี้หรือบทความอันนี้นะคะเรื่องนี้ I think we'll take a break คิดว่าเราควรจะหยุดพักก่อนนะคะ take a break let's take a break ก็คือให้หยุดพักกันเถอะนะคะ if you are tired you should take a rest ถ้าคุณเหนื่อยนะคะก็ควรจะพักนะคะ take a rest นะเหมือน take a break ก็หยุดพักสักครู่นะคะ take a rest หยุดพักผ่อนนะคะ I always take a walk after lunch ฉันมักจะนะเดินเล่นนะคะ take a walk นะ after lunch หลังอาหารกลางวันฉันมักจะเดินเล่นนะคะ we take turns to answer the phone ก็คือแปลว่าผลัดกันนั่นเองนะคะเปลี่ยนกันนะคะ we take turns to answer the phone ผลัดกันรับโทรศัพท์เปลี่ยนกันรับโทรศัพท์ส่วนอันนี้เป็นสำนวนนะคะ take it easy ก็ให้ทำตัวแบบสบายผ่อนคลายนะคะไม่เครียดนั่นเอง take it easy relax and not use too much energy ผ่อนคลายแล้วก็ไม่ต้องใช้พลังงานมากนะคะ I wasn't feeling good so I thought I'd take it easy for a couple of days ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีนะคะอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายฉันก็เลยคิดว่าควรจะพักนะคะสัก 2-3 วัน a couple of days นะสำหรับรายการภาษาน่ารู้ในวันนี้นะคะนำเสนอคำกริยา2คำนะก็คือคำว่า get กับคำว่า take นะคะก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนำไปใช้ได้นะคะแล้วเราก็จะเจอคำกริยาตัวนี้บ่อยในภาษาอังกฤษนะคะเราก็นำไปใช้ในการพูดหรือการเขียนได้นะคะท่านมีข้อสงสัยแนะนำติชมนะคะติดต่อได้ตามอีเมล address ของผู้บรรยายนะคะหรือติดตามชมรายการย้อนหลังทางเว็บไซต์นะคะมัลติมีเดียของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะก็จะมีรายการของคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยนะคะที่ออกอากาศย้อนหลังด้วยนะคะสำหรับรายการภาษาน่ารู้ในวันนี้นะคะก็คงต้องยุติไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คราวหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็ขอบคุณสำหรับข้อแนะนำติชมหรือคำถามต่างๆที่ท่านผู้ชมติดต่อมานะคะสวัสดีค่ะ